โอเคฮะใน EP นี้นะครับก็ติดตัวบานพับนะครับ2 ทางนะแล้วก็ติดโชคแล้วนะครับก็โชคตอนนี้ก็ยังชั่วคราวอยู่นะผมก็ยังคิดว่าไอ้ตรงที่นอนนะครับมันก็ยังไม่กว้างเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็ถ้าไปคนเดียวมันก็โอเคนะครับเลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะยึดประมาณนี้ไปก่อนนะครับโชคนะยึดประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดปิดดูนะครับแล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวว่าจะใส่ตัวไม้อัดนะให้มันเป็นแบบที่นอนนะครับตรงนี้นะแล้วก็มาตัดไม้อัดแล้วก็จะใส่โชคตรงฝาท้ายนะครับนี่ตรงนี้นะก็เนี่ยครับวันนี้ก็ทำไม่ได้เยอะนะแป๊บเดียวก็มืดแล้วครับมันทำคนเดียวเนาะก็หนักนิดนึงนะครับตรงนี้เนาะส่วนของโชคเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขกันทีหลังเนาะจริงๆแล้วตอนนี้ผมเริ่มโอเคแล้วครับจริงๆผ้าเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีติดนะผมอาจจะเอาผ้าไฟชีทของผมนะครับที่เคยไปกางเต็นท์น่ะเอามาพับแล้วก็แปะรอบด้านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงกันต่อเนาะใน EP นี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนครับ EP หน้าจะทำอะไรอัปเดตอะไรบ้างก็ฝากติดตามเลยนะครับผมโอเคใน EP นี้ไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับ